สวัสดีด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะ Dodo Channel นะครับกับในเกมอ่เกมอะไรวะอ่อ๋อ Stand Deep นะครับก็วันนี้นี่เห็นฉลาม2 ตัวไม่ต้องแปลกใจครับเมื่อคืนผมแอบฟาร์มมาผมว่ามันโกงไปฮะฟันรัวๆผมเคยคิดว่าเอ่อฟันธรรมดาดีกว่าไม่เกมมันจะไม่สนุกครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะไปหาประภาคารไปครับไปแต่เช้ามืดเลยประภาคารอยู่ตรงไหนใครรู้บ้างครับเกาะนู้นเลยแล้วกันไปพับไปครับไปครับดูไปครับไปครับเดี๋ยวไว้ไปเกาะนู้นกันนะครับไปครับจุ๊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 บชุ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 บถ้าเกิดว่าโลกความเป็นจริงนะถ้าเราติดเกาะแบบนี้เนี่ยคิดว่าจะเอาตัวรอดได้ไหมครับผมว่าโอกาสนี้ที่จะรอดนี่มันยากมากนะฮะเนี่ยพอใครเข้าเกาะแล้วนะจ๊ะนี่ผมพาแบบไม่เหลียวหลังเลยฮะกลัวเจอฉลามไปครับเอ้านี่มันเกาะเดิมเรานี่โถเอ้ยงั้นไปเกาะไหนเนี่ยนั่นละกันวิอะไรติ๊งๆครับเข้าไปดูก่อนโอ้โหปลาที่เราย่างไว้ครับดีนะครับที่กลับมาถูกผมไม่ได้เอาไฟแช็กด้วยไฟแช็กอยู่ไหนนี่ครับโอเคเป็นไงบ้างหิวปะงามหมดเลยดีมากไปครับไปต่อครับก่อนแล้วนี่ดูใกล้ที่เราพุ่งมาจากเกาะนั้นงั้นเราจะไปเกาะนู้นกันนะครับไปอยู่ไหนไปโอ้ฝนตกอ่ะเขาห้ามออกเรือตอนฝนตกครับฉะนั้นเราต้องอยู่เกาะเดิมก่อนแล้วกันนะครับก็ยูกาโตจ้าฟันฟันฟันเปิดไฟฉายครับยูก้าอยู่ไหนอีกข้อหนึ่งจำไม่ได้แล้วอยู่ตรงไหนนี่ไงฟันฟันฟันพานี้เราจะได้เจอประภาคารไหมครับเนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้ไฟยังมีอยู่เอาไฟย่างก่อนเพิ่มฟืนก่อนเร็วเพิ่มฟืนเพิ่มฟืนอย่าเพิ่งดับนะเพิ่มโอเคย่างไว้ครับเราจะไม่ไฟสูญเปล่าเอาโธ่โอ้โหโอเคครับนี่คือเราฝนกันทำมาแล้วต้องใช้คุ้มครับโอเคเป็นไงไหมฮะเฮ้ยหิวน้ำอ่ะน้ำมีปะมีไงมะพร้าวมาโยนลงไปมาเชเต้เฉาะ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 แล้วก็
ก็เข้ามาแล้วก็ดื่มอ๋อแล้วก็ฟาดลงมาฟาดไม่ได้ครับอยู่บนนี้ฟาดไม่ได้แน่นอนนี่ชอบกันกินเวลาฝนตกนี่เป็นอะไรที่นานมากก่อนมันเผายังไงอะขวาโอ้โหฝนก็มาหยุดตกสักทีไหนอันนี้โอเคอ๋อไม่หยุดตกสักทีเจอพาคาร์ไหมเนี่ยมีอะไรให้เล่นมั่งโอ้โหพระเจ้าจอร์จแล้วผมขอตัดคลิปไปตอนที่ฝนหยุดตกก่อนแล้วกันนะครับหายมันนานเหลือเกินไปครับและแล้วฝนมันก็หยุดตกครับไปครับวันนี้เราจะไปสำรวจต่อฉะนั้นแล้วนี่แหละครับไปแบบนี้แหละเอาช่องเต็มมีกูกินมันไว้แล้วกันไปครับเมื่อกี้เราบอกว่าเราจะไปเกาะไหนนะลืมแล้วอ่ะก่อนนู้นแล้วกันดูใกล้ๆดีไปเร็วมันจะมืดหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเกาะหลังนู้นนะก่อนนู้นใกล้กว่าปะไปแบบนี้เลยปะล่ะเฮ้ยโอ้เดี๋ยวโอ้โหแบนดิตเลยอย่างงี้อ้าวให้ไม่ได้อะจะมีไงโอ้เอาไอเรือบ้าโอเคฮะเมื่อกี้มันตกมาไปครับไปเกาะนู้นกันโอ้โหขออภัยฮะเมื่อกี้คลิปหลุดเฉยเลยไปครับไปเราจะไปก่อนนั้นต่อนะไปเพื่อแบบให้เราตกเรือนะเราต้องก้มหน้าไว้มองน้ำแล้วก็เจอไอ้หลามโอ้โหทะเลมันช่างลึกโอ้ยไม่เอานะปึ๊บวันนี้ผมยังไม่เจอฉลามเลยครับตั้งแต่ผมฆ่าฉลามไป2 ตัวนะฮะไปครับมันตอนแรกผมดูมันดูใกล้ๆนะแต่พอมันพายมาโอ้โหโคตรละไกลเลยครับโอ้โหโอ้โหมันไกลยังโอ้โหคู่นะครับกลับมาต่อครับเมื่อกี้เสด็จแม่มาครับโธ่ไปครับพายต่อวันนี้เราจะไปหาโอ้โหดูมันไกลจังครับไม่มีวิแววมันจะเข้าใกล้ฝั่งเลยเอ้ยไกลแล้วอ๋อโธ่อยู่ดีก็ไกลเฮ้ยถึงแล้วโหครับน้ำปลาเต็มน้ำอากาศร้อนนี้มันน่าเล่นน้ำนะครับโหเนี่ยถึงแล้วถึงเกาะใหม่ครับเรียบร้อย
เราก็ยังไม่เจอพาคาอยู่ดีครับมีอะไรให้เก็บปะไม่มีอะไรให้งมเลยครับมีไงต้องมีบ้างแหละในแฮมเมอร์ก็กลับมาต่อนะเมื่อกี้จากที่เราได้ครอนมานะจ๊ะเราก็เดินไปสักพักหนึ่งแล้วก็มาเจอน้องหลามฟันไปทีหนึ่งแล้วก็วิ่งหนีคึกเพราะฉะนั้นมันจะมืดแล้วครับเราต้องทำเตียงก่อนนะจ๊ะตัดแบบร้อยเลยโอ้ยโอเค ตัดหญ้าตัดเย็นเลยนะครับตุบตับตุบตับตับแล้วก็เชือกลงไปอ้าวอ๋อใช้นี่ด้วยปะใบมันเรียบร้อยโอ้โหพอดีเลยเฉาะมะพร้าวเฉาะเอาไปหิวอยู่พอดีสดด้วยกันทันทีเวี่ยงไปจับฟาดกับพื้นงามเข้าไปโอเคครับนอนได้ผมไม่ค่อยชอบตอนกลางคืนมันไม่เห็นอะไรเลยนะครับแล้วก็ตื่นมากับเช้าอันสดใสนะฮะพร้อมกับแสงอาทิตย์ที่กำลังขึ้นมาแต่ตาฮะวันนี้เราจะไปก่อนอื่นครับเราต้องหายูก้าก่อนยูกาเพราะเมื่อกี้เราใช้หมดแล้วนะครับทำไมต้องหาเพราะว่าเวลาไปเกาะอื่นเนี้ยมันจะมีต้นละ2 อันเนี่ยเพราะว่าบางทีแบบเราไปอยู่เกาะนั้นแล้วแบบยูก้าพออย่างเงี้ยแล้วก็ตัดไปด้วยแล้วกันนะครับเนี่ยทำไมมันเป็นหมอกลงอย่างเงี้ยโอ้ไม่แจ่มเลยอ่ะโอ้โหอาหารรสกินเนื้อปลาไปเลยสดน้ำไปหมดยังยังใช้ได้อยู่ใช่ปะโอเคตอนนี้ก็ผมก็จำไม่ได้แล้วครับว่าเกาะไหนเป็นเกาะไหนมองไม่เห็นเกาะอื่นเลยอ่ะตายแล้วนี่มันสว่างอย่างเงี้ยน้ำทะเลมันมืดอย่างเงี้ยเขาหมอกมันลงใช่ปะเป็นเวลา7 โมงเช้านะครับของวันที่25EP นี่คือแฟบแล้ว5 day survivor คือผมมีชีวิตรอดมา5 คืนนะใช่ไหมโอ้สุดยอดไปเลยนะครับมีอะไรไม่กล้าลงไปครับน้ำมันมืดตื้อๆฮ่อยมองแล้วตัดต้นไม้รอกันโอ้ยฟันตับอื้อหือ
โอเคขี้เกียจตัดแล้วเฮ้ยโอเคเห็นแล้วเราไปกันไหนต่อครับผมจำได้ว่าฝั่งนู้นมีเกาะปะเราจะพายทางนู้นกันครับปุ๊บไปเลยมุ่งหน้าออกทะเลอีกแล้วนะครับวันนี้อะไรใต้น้ำวันนี้เราจะเจอปลาพาคาร์ไหมครับเนี่ยเฮ้ยมันมืดๆครึ้มเฮ้ยเราเจอไอ้นี่ครับอุ้ยหลามหูตัวเบ้งโอ้โหไปแล้วจ้ำเลยครับอย่างนี้ไปครับเร็วๆเดี๋ยวมันกินไปเร็วโหมันไม่มีอะไรเลยอ่ะเกาะไม่เห็นอ่ะไหนดี เดี๋ยวก็พาไปเรื่อยๆก่อนครับละกันนะครับไปครับอุ้ยอยู่ดีแล้วก็โผล่ไปตรงไหนไม่รู้แต่ที่รู้เราเห็นเกาะซ้ายขวาร้ายซ้ายดีไปขวาก่อนแต่ซ้ายใกล้กว่าโอ้โหไปซ้ายแล้วกันครับขวาดีกว่าซ้ายแล้วกันโอเคซ้ายโอ้ยไม่ตัวอะไรเหรอฉลามมาดินเนาะไอ้บ้าไปครับเข้าฟังกีมาดินมันจะกินผมไปครับไปครับพ่อยเรายังไม่เห็นประภาคารเลยห่อยโอ้โหมันไกลจุงไปเฮ้ยถึงแล้วมันชอบทำผมใจหายอยู่เรื่อยเลยเรือเนี่ยมาครับถึงแล้วในที่สุดเราก็มาถึงโอ้ยเจอเรือเรามาเริ่มขึ้นฟังเฮ้อมาถึงแล้วมาถึงฝั่งครับโอ้โหไอ้หลามตอนรับเราดีปีเหลือเกินนะรู้สึกคิดอะไรกับเราปะเนี่ยไงครับมีกล่องอะไรให้เราเก็บไหมไม่มีเลยเหรอยูก้าเราก็มาถึงอีกเกาะหนึ่งแล้วนะน้ำมันช่างใสเจ้ามองเห็นฉลามตัวเริ่มเห็นป่าเอ้ยมีแค่เรือเดียวเหรอ
โอ้โหเราก็ยังไม่เจอขึ้นยังไงวะเนี่ยไอหลามก็จะกินต้องกินเราอย่างเดียวเลยโยนของทิ้งไปก่อนนะครับ โอ้โทรศัพท์เข้าครับไม่รับฮะแล้วเราก็จะไปแบบดิจิตอลด้วยจะไปอย่างนี้กันนะครับก่อนอื่นลากเรือมาเข้าไปอย่างนี้คืออย่างนี้คือเป็นอย่างนี้งอเราต้องใช้บั๊กให้เป็นประโยชน์นะเฮ้ยมันเข้าหัวทำไมลูกไปดูครับในเรือมีอะไรกันเปิดมาเบนเดด1 อันได้แนเชอร์ได้แฟร์ได้ฟูลแทงได้บักเก็ตฮะตู้ไปข้างหน้าไม่มีมันต้องมีข้างบนบ้างอ่ะนี่ไงเปิดมาเป็นแฟลชไลท์ฮะเนี่ยครับเหมือนว่าจะบักนะไฟฉายทอสตรงเงี้ยตายเธอโรบินลงไปโอ้ยลงไปดีโอ้ถึงฝั่งไหมเนี่ยให้ตายเธอโรบินเอ้ามันจะเข้าหัวทำไมวะเนี่ยไหวยังเราไม่ไหวกับนายแล้วนะอย่างนี้ดิแล้วก็ได้มานี่มาอันนึงถังน้ำแฟร์ปล่อยไว้แล้วก็โยนทิ้งไปแล้วผมก็ยังไม่เจอผมจะเอานี่ไปด้วยเป็นเดทไปด้วยยาไปด้วยและที่สำคัญคือเชือกไว้ก่อนแล้วกันน้ำไปด้วยมาฮะเราจะไปแบบนี้กันตกตายดื่มไปเลยกดผิดอีกโกหมดยังเนี่ยหมดแล้วอ่ะแพ้ไปได้หรือวันนี้เราจะค้างที่เกาะนี้กันก่อนครับมันไม่ดีหรอกดูมันมืดๆนะเราทำเตียงไว้ก่อนแล้วกันทำเตียงก่อน
ตับตับตุบตับอ๋อฮะฮักคิวเข้ามาฮะเชือกเรียบร้อยฮะได้เตียงมาแล้วเป็นหลักฐานนะว่าเราได้มาเกาะนี้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นอาหารลดไว้อาหารไม่มีด้วยเราต้องขึ้นไปเก็บมะพร้าวลงมาฟันแบบดื่มฟันอาหารทั้งหมดนะเนี่ยหยิบมันเดิมครับจริงไว้ไปฟาดเอาฟาดอันนี้ไม่เอาไปเอาโอ้ยดูว่าหายไปไหนกินเป็นไงฮะโอเคอิ่มแล้วเมื่อจะมืดกี่โมงเนี่ย6 โมง4 โมงเย็นดำน้ำแถวนี้มีอะไรไหมกับก่อนอุ๊ยหลามแน่เอาบอมันท่องใจมากนะครับเนี่ยรู้สึกอุ้ยไม่ได้อ่ะเข้ามาเร็วให้เราฆ่าหน่อยไม่ได้เหี้ยวอ่ะโอ้โหตายตายครับไปไหนแล้วนี่ไงน้องหลามอัดเราไป2 ทีเลยนะครับวันนี้เราจะไปกินฉลามกันเสียเลือดไหมไม่แต่ผมก็แปลกใจมันกัดผมชนผมวะทำผมไม่เสียเลือดวะนะฟันเข้าไปจกเข้าไปเราจะไปทำแคมป์ไฟกันนะครับน้องหลามแคมป์ไฟจูดชำแหละชิ้นนี้แหละไป
อร่อยสุดเป็นเนื้อซันลอยเนื้อซันไล เนื้อซันไลแล้วเขาเรียกว่าซันรอยนะจ๊ะใช่ป่าวะน่าใช่เซฟก่อนวันนี้นะครับเราก็ได้ไปกันหลายเกาะมากแล้วก็ยังไม่เจอประภาคารสักทีนะครับงั้นเอาไว้ต่อกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับเราวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ